การค้นหาข้อมูลต่างๆอันเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตโบราณนั้นนอกจากจะศึกษาจากเอกสารและหนังสือต่างๆแล้วแหล่งข้อมูลที่ดีและมีความสำคัญมากก็คือซากฟอสซิลของไดโนเสาร์หรือสิ่งมีชีวิตในอดีตซึ่งฟอสซิลเหล่านี้ก็จะทำให้เราได้รู้ถึงลักษณะทางกายภาพและโครงสร้างภายในร่างกายแต่การที่จะศึกษาลึกลงไปในสิ่งต่างๆที่ไดโนเสาร์หรือสิ่งมีชีวิตนั้นกินเข้าไปแล้วการได้ตรวจสอบซากฟอสซิลอุจจาระของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็ย่อมช่วยไขความลับและเพิ่มข้อมูลอันเป็นองค์ความรู้สำคัญให้กับนักบรรพชีวินวิทยาได้มากขึ้นไปอีกซึ่งจะมีสิ่งใดบ้างที่ซ่อนอยู่ในฟอสซิลอุจจาระอับดุลจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปค้นหาคำตอบนั้นกันครับ 1. การค้นพบแมลงพันธุ์ใหม่ในฟอสซิลอุจจาระนักวิทยาศาสตร์มักจะค้นพบซากแมลงดึกดำบรรพ์ที่มีสภาพสมบูรณ์อยู่ในก้อนอัมพันธ์แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้ใช้รังสี X ย่านพลังสูงสแกนฟอสซิลอุจจาระหรือคอปโปรไลท์ที่พวกเขาค้นพบที่หมู่บ้านกราเซอูฟซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศโปแลนด์แล้วพวกเขาก็พบว่าภายในฟอสซิลอุจจาระนี้มีซากฟอสซิลของแมลงอยู่ภายในนั้นด้วยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอุปซาลาในประเทศสวีเดนและนักกีตวิทยาจากมหาวิทยาลัยซุนยัตเซนของไต้หวันได้ร่วมกันตรวจสอบซากฟอสซิลของแมลงตัวนี้แล้วก็พบว่ามันเป็นซากของฟอสซิลแมลงปีกแข็งขนาดเล็กมีความยาวประมาณครึ่งนิ้วแม้ว่ามันจะเป็นซากแมลงที่ค่อนข้างบอบบางแต่ถึงอย่างนั้นหนวดและขาของมันก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากและเป็นแมลงโบราณสายพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อเรียกว่าไพรอะไมซาโคโปรลิทิคาส่วนเจ้าของฟอสซิลอุจจาระหรือคอปโปรไลท์ก้อนนี้นั้นนักวิทยาศาสตร์ก็สันนิษฐานว่ามันคือสัตว์เลื้อยคลานโบราณที่มีชื่อว่าซิเรซอรัสโอโบเลนซิสโดยที่มันเคยมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ230ล้านปีก่อนซึ่งอยู่ในยุคไทรแอสซิกและมีฐานะเป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์มันมีจงอยปากยาวประมาณ2เมตรและหนักประมาณ15กิโลกรัมดังนั้นซากฟอสซิลของแมลงสายพันธุ์ใหม่นี้ก็น่าจะเป็นแมลงที่เคยมีชีวิตอยู่ในยุคไทรแอสซิกและมีอายุประมาณ230ล้านปีเช่นกัน2. ฟอสซิลขี้นกโมอาโบราณดร.เจมี่วูดและคณะจากมหาวิทยาลัยมานากิเวนัวแลนด์แคร์แห่งประเทศนิวซีแลนด์ได้เปิดเผยว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทำการวิเคราะห์ซากฟอสซิลอุจจาระของนกโมอาโบราณที่ค้นพบที่อุทยานแห่งชาติฟิยอร์ดแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์โดยใช้กล้องจุลทรรศน์และเทคนิคการระบุสารพันธุกรรมก็พบว่าในฟอสซิลอุจจาระของมันมีสารพันธุกรรมของเรนูและพืชซึ่งบ่งบอกให้รู้ว่าเมื่อประมาณ 6,800 ถึง 4,600 ปีก่อนพื้นที่ของประเทศนิวซีแลนด์ที่เคยปกคลุมไปด้วยพืชตระกูลสนกลับเปลี่ยนไปเป็นต้นซิลเวอร์บิชนอกจากนั้นก็ยังทำให้รู้ถึงแหล่งกำเนิดของนกโมอาพุ่มไม้อีกด้วยนกโมอาพุ่มไม้เป็นนกสายพันธุ์ขนาดเล็กถึงปานกลางมีความสูงประมาณ 50-90 เซนติเมตรและหนักประมาณ 26-64 กิโลกรัมและเคยมีชีวิตอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มรวมถึงในป่าทึบของประเทศนิวซีแลนด์ 3. ส้วมสาธารณะของไดโนเสาร์โดยปกติแล้วการค้นพบฟอสซิลอุจจาระของไดโนเสาร์นั้นจะไม่ได้พบรวมกันอยู่เป็นจำนวนมากแต่ที่แหล่งขุดฟอสซิลชานาเลสเมืองลาเรลคาประเทศอาร์เจนตินาซึ่งมีพื้นที่900ตารางเมตรกลับไม่เป็นเช่นนั้นเนื่องจากทีมสำรวจค้นพบหลุมที่เต็มไปด้วยฟอสซิลอุจจาระของไดโนเสาร์มากถึง8หลุมโดยที่แต่ละหลุมก็มีฟอสซิลอยู่ประมาณ94ก้อนต่อตารางเมตรมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปโดยที่บางก้อนก็มีขนาดกว้างถึง4เซนติเมตรหรือบางก้อนก็มีน้ำหนักหลายกิโลกรัมดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าพื้นที่บริเวณนี้คือส้วมสาธารณะของไดโนเสาร์ซึ่งพฤติกรรมการขับถ่ายรวมกันเช่นนี้ก็เหมือนกับพฤติกรรมการขับถ่ายของสัตว์ในปัจจุบันเช่นช้างม้าสมเสร็จและรวมถึงมนุษย์ด้วยไดโนเสาร์ที่เป็นเจ้าของซากฟอสซิลอุจจาระเหล่านี้ก็คือไดโนดอนโตซอรัสมีชีวิตอยู่ในยุคไทรแอสซิกหรือเมื่อประมาณ230ล้านปีก่อนมันมีรูปร่างคล้ายแรดเมื่อโตเต็มที่อาจมีความยาวได้มากถึง 2.5 เมตรและหนักได้มากถึง1ตันนักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่อง CT สแกนตรวจสอบซากฟอสซิลอุจจาระของพวกมันแล้วก็พบว่าในฟอสซิลนั้นประกอบไปด้วยซากไม้เนื้อแข็งใบไม้และซากสปอร์ของพืชที่มีลักษณะคล้ายมอสและเฟิร์นทำให้นักวิทยาศาสตร์รู้ว่าในยุคนั้นมีอาหารที่หลากหลายมากส่วนพฤติกรรมการขับถ่ายในที่เดียวกันนั้นคือการประกาศอาณาเขตของพวกมันนอกจากนั้นก็ยังเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคหรือปรสิตแพร่กระจายไปสู่ตัวอื่นๆด้วยโดยสิ่งที่ช่วยปกป้องให้ฟอสซิลอุจจาระจำนวนมหาศาลนี้สามารถคงสภาพมาถึงปัจจุบันก็คือลาวาร้อนๆที่ระเบิดออกมาจากภูเขาไฟ
4. ฟอสซิลอุจจาระของไวกิ้งนอกจากจะมีการค้นพบฟอสซิลอุจจาระของไดโนเสาร์แล้วก็ยังมีการค้นพบฟอสซิลอุจจาระของมนุษย์อีกด้วยแม้ว่าจะไม่เก่าแก่เหมือนกับฟอสซิลอุจจาระของไดโนเสาร์แต่มันก็กลายเป็นสิ่งที่บอกถึงพฤติกรรมการบริโภคของคนในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีฟอสซิลอุจจาระของไวกิ้งชิ้นนี้ได้รับการห่อและเก็บรักษาไว้ในกล่องหินเป็นอย่างดีจนกระทั่งมีการขุดพบที่เมืองยอร์กประเทศอังกฤษเมื่อปี 1972 โดยในตอนแรกที่ค้นพบนั้นนักสำรวจคิดว่ามันเป็นกระดูกของสัตว์โบราณแต่เมื่อต่อมานักวิทยาศาสตร์ได้ทำการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็พบว่ามันคือฟอสซิลอุจจาระของไวกิ้งที่มีอายุประมาณ 1,200 ปีนอกจากนั้นก็ยังพบว่าสิ่งที่ประกอบอยู่ภายในนั้นก็คือเนื้อสัตว์ขนมปังแล้วก็ยังมีไข่ของปรสิตลำไส้อีกด้วยสิ่งที่พบในประการหลังนี้น่าจะทำให้เจ้าของฟอสซิลชิ้นนี้มีอาการป่วยอันเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารอย่างมากส่วนสาเหตุที่ฟอสซิลชิ้นนี้ได้รับการเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการที่เจ้าของฟอสซิลชิ้นนี้มีอาการป่วยอันเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารแพทย์ในยุคนั้นจึงสั่งให้บุคคลนี้นำอุจจาระมาให้ตรวจดังนั้นฟอสซิลชิ้นนี้จึงถูกเก็บเอาไว้ในกล่องหินเป็นอย่างดี 5. ฟอสซิลอุจจาระของไดโนเสาร์ปากเป็ดเมื่อเดือนกันยายนปี 2017 นักบรรพชีวินวิทยาจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยงานวิจัยฟอสซิลอุจจาระของไดโนเสาร์ทั้ง 10 ก้อนที่ค้นพบในอนุสรณ์สถานแห่งชาติแกรนด์สแตร์เคสเอสคาเลตเต้รัฐยูทาห์โดยพวกเขาได้เปิดเผยว่าฟอสซิลอุจจาระเหล่านี้เป็นของไดโนเสาร์ปากเป็ดตระกูลแฮดโดซอร์ซึ่งอยู่ในยุคครีเทเชียสหรือเมื่อประมาณ 75 ล้านปีก่อนและเป็นไดโนเสาร์ประเภทเซโรพอดที่กินแต่พืชเป็นอาหารเท่านั้นแต่ในซากฟอสซิลอุจจาระนี้กลับพบทั้งซากพืชและซากสัตว์ประเภทที่ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นปูกุ้งหอยรวมอยู่ด้วยนักบรรพชีวินวิทยาได้พยายามคิดหาสาเหตุที่พบซากสัตว์อยู่ในฟอสซิลอุจจาระเหล่านี้แล้วก็สันนิษฐานว่าไดโนเสาร์ปากเป็ดตัวนี้อาจจะพลัดหลงจากฝูงของมันและด้วยความหิวก็ทำให้มันไปกินท่อนไม้ซึ่งภายในนั้นมีทั้งเชื้อราและสัตว์ประเภทกุ้งปูรวมอยู่ด้วยจึงทำให้พบซากสัตว์เหล่านั้นในฟอสซิลอุจจาระของมัน 6. ฟอสซิลอุจจาระไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกฟอสซิลอุจจาระไดโนเสาร์หรือคอปโปไรต์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกจนกระทั่งกินเนสบุ๊กให้การรับรองก็คือฟอสซิลอุจจาระของ T-Rex ซึ่งค้นพบที่ฟาร์มปศุสัตว์ใกล้กับเมืองบัฟฟาโลเมืองฮาร์ดิงรัฐเซาท์ดาโคตาประเทศสหรัฐอเมริกาโดยผู้ที่เป็นเจ้าของก็คือนายจอร์จแฟรนเซนนายจอร์จตั้งชื่อฟอสซิลอุจจาระของ T-Rex ก้อนนี้ว่าบานัมโดยสาเหตุที่เขาตั้งชื่อเช่นนี้ก็เพื่อเป็นเกียรติให้กับนายบานัมบราวน์ซึ่งเป็นผู้ค้นพบซากฟอสซิลของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์เป็นคนแรกบานัมมีขนาดประมาณ 67.5 เซนติเมตรคูณ 15.7 เซนติเมตรหนักประมาณ 9.28 กิโลกรัมและมีอายุประมาณ 70-66.5 ล้านปีซึ่งตรงกับยุคครีเทเชียสตอนปลายส่วนสิ่งที่ทำให้นายจอร์จมั่นใจอย่างมากว่าบานัมคือฟอสซิลอุจจาระของ T-Rex ก็คือ T-Rex เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อเพียงชนิดเดียวที่สามารถผลิตอุจจาระที่เต็มไปด้วยกระดูกได้เช่นนี้นอกจากนั้นบริเวณที่ค้นพบบานัมนั้นก็ยังเป็นพื้นที่ที่ค้นพบโครงกระดูกของ T-Rex อีกด้วยและเพื่อป้องกันไม่ให้บานัมเสียหายจากการกระแทกนายจอร์จจึงบรรจุบานัมเอาไว้ในเปลือกปูนปลาสเตอร์ฟอสซิลอุจจาระแม้ว่าชื่อของมันจะฟังดูแล้วน่าเกลียดแต่มันกลับเป็นสิ่งมีค่าทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถเฉลยความลับหลายประการที่เคยเกิดขึ้นกับสัตว์ตัวนั้นหรือแม้กระทั่งสามารถบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในยุคสมัยนั้นได้